ขนมเจหนาวหลายน้ำเย็นจิ๊บน้ำเย็นเย็นก็พากันลงวันนี้อากาศดีนกกันกันโตเป็นหนุ่มเป็นสาวได้มีครอบครัวเขาคงมีอยู่กับเราหรอมีเวลาพาเขาออกไปเที่ยวน้องหลาย